ชุดความรู้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสไอทีควอนตัมต่อจากนี้ไปเหมาะสำหรับบุคคลทั่วไปจัดทำโดย OQC และกลุ่มวิจัยการสื่อสารเชิงแสงและควอนตัมร่วมกับสมาคมวิชาการ ECTI สาขาด้านไอทีควอนตัมและชมรมไฟฟ้าสื่อสารหรือ IEEE Communication Society Thailand Chapter ของสมาคมสถาบันวิศวกรไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์แห่งประเทศไทยนั่นเองทั้งนี้จะทำเพื่อเฉลิมฉลองวันสากลแห่งแสงหรือ International Day of Light ที่องค์การยูเนสโกประกาศให้วันที่ 16 พฤษภาคม 2561 นี้เป็นวันเฉลิมฉลองสวัสดีครับกระผมเกียรติศักดิ์ศรีพิมานวัฒน์ทำหน้าที่บรรยายพบกันอีกครั้งนะครับโดยเกือบ3 ปีที่ผ่านมาผมมีอาชีพไซด์ไลน์ก็คืออาสาสมัครส่วนอาชีพหลักคือ Volunteer สรุปก็คือเรื่องเดียวกันนั่นเองนะครับเพื่อมาสร้างและเผยแพร่ความรู้ให้เป็นประโยชน์เป็นวิทยาทานแด่สาธารณะนั่นเองหัวข้อในครั้งนี้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสไอทีควอนตัมมีต้นกำเนิดมาตั้งแต่ช่วงเวลากว่า10 ปีที่ผ่านมาโดยได้สั่งสมประสบการณ์นำไปทดลองทดสอบมาหลายสนามนะครับนำเสนอเข้าไปในหลายลีกผ่านการแข่งขันเข้ารอบบ้างตกรอบบ้างตกรอบนั้นก็เยอะมากกว่าโดยรวมๆแล้วขึ้น1,000 กว่ารายการแล้วนะครับที่มีโอกาสได้นำเสนอโครงการที่เกี่ยวข้องกับไอทีควอนตัมทั้งข้อเสนอโครงการจดหมายขอความร่วมมือกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารเชิงแสงและควอนตัมนั่นเองแต่ในที่สุดแล้วก็ยังวนเวียนอยู่กับคำถามทั่วๆไปเพียงแค่ว่าควอนตัมคืออะไรจากนั้นเป็นต้นมาจึงได้มาสู่หัวข้อที่ต้องการนำเสนอใหม่แนวทางใหม่นั่นก็คือเราจะเข้าใจควอนตัมกันได้อย่างไรที่มาที่ไปหรือวัตถุประสงค์ก็เช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าวนเวียนอยู่กับคำถามเดิมว่าควอนตัมคืออะไรและเจ้าฟิสิกส์เชิงควอนตัมเนี่ยมันยากเกินกว่าที่บุคคลทั่วไปจะเข้าถึงได้นะครับแล้วก็ไม่ค่อยน่าจะสนใจเท่าไหร่แต่แน่นอนว่าเราปฏิเสธไม่ได้นะครับในช่วงเวลาอนาคตอันใกล้นี้ถึงความสำคัญของสาขานี้และการมาถึงของไอทีควอนตัมตัวอย่างทั้งควอนตัมคอมพิวเตอร์และรหัสลับเชิงควอนตัมและการสื่อสารเชิงควอนตัมนะครับแต่ในขณะที่ในบรรยากาศหรือสังคมทั่วไปของเมืองไทยเราเรียนรู้กันผ่านมาทางคณิตศาสตร์ผ่านมาทางฟิสิกส์ทฤษฎีใช้คณิตศาสตร์เชิงสถิติโอกาสที่จะเจอโอกาสที่ค้นพบโอกาสที่จะตรวจพบอนุภาคเชิงควอนตัมต่างๆแน่นอนว่าเรื่องแบบนี้มันหนักเกินไปสำหรับบุคคลทั่วไปดังนั้นจึงต้องมาหาวิธีใหม่เพราะว่าไม่ไหวละจะใช้วิธีแบบเดิมมาตอบคำถามว่าควอนตัมคืออะไรควอนตัมคืออะไรมันก็วนกลับมาที่เดิมทุกครั้งหาคำตอบไม่ได้นะครับว่าจะทำอย่างไรใช้ให้บุคคลทั่วไปสามารถเข้าใจและเข้าถึงได้นะครับจึงต้องมาปรับเปลี่ยนกันใหม่หาทางหาวิธีกันใหม่ว่าถ้าไม่ใช่เฉพาะแค่นักเรียนนักศึกษาและนักวิจัยในสายวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับควอนตัมฟิสิกส์ทางด้านไอทีเชิงควอนตัมนี้ควรจะต้องทำอย่างไรในอดีตจึงได้กลั่นออกมาเป็นหนังสือเล่มแรกนะครับปัจจุบันถึงเล่มที่3แล้วทางด้านซีรีส์ของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสไอทีควอนตัมนั่นเองเรามาเริ่มต้นกันครับการที่มนุษย์จะทำความเข้าใจสิ่งแวดล้อมทั่วไปได้ก็ต้องเข้าใจด้วยการรับรู้ไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งหมดของรูปรสกลิ่นเสียงและกายสัมผัสแน่นอนก็ต้องรับรู้ผ่านเข้ามาทางเซ็นเซอร์ที่มีชีวิตเป็นตัวตรวจจับที่มีชีวิตก็คือในร่างกายของเราเองร่างกายของมนุษย์นั่นเองนะครับนั่นคือตาลิ้นจมูกหูร่างกายการเปรียบเทียบนั้นก็หมายความว่ามนุษย์จะเข้าใจได้ไม่ว่าจะมาทางรูปรสหรือกลิ่นเสียงสัมผัสอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งหมดหรือร่วมกันก็ทำให้เกิดความเข้าใจนั่นเองนะครับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสคือนามธรรมทำให้เกิดความเข้าใจส่วนตาลิ้นจมูกหูร่างกายคือประสาทสัมผัสพื้น5ของมนุษย์ทำให้เกิดความเข้าใจคำถามก็มีอยู่ว่าแม้มนุษย์จะมีประสาทสัมผัสทั้ง5เหมือนกันแต่การนำไปใช้ทำความเข้าใจสิ่งแวดล้อมก็ยังตีความเข้าใจนั้นได้ไม่เหมือนกันอยู่ดีโดยพื้นฐานนะครับเช่นหลายท่านอาจจะบอกว่าโอ้คู่ขวัญณเดชน์ยาย่าสวยหล่อ
แต่บางท่านก็อาจจะบอกตรงกันข้ามอาจจะไม่ชอบก็ได้หลายท่านก็จะบอกว่าทุเรียนเนี่ยหอมและก็อร่อยแต่บางท่านนี่สายหน้าอะไรยี้เลยไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกันไม่จำเป็นต้องรู้สึกว่าหอมเหมือนกันอร่อยเหมือนกันก็ได้นะครับนั่นคือการตีความเข้าใจและแม้กระทั่งเรื่องของเสียงในปัจจุบันอาจจะบอกว่าเพลงคุกกี้เสียงไทยเพราะจังเลยแต่ฟังบางคนอาจจะฟังไม่ออกเลยตกลงร้องว่าอะไรเฮ้เฮ้เฮ้ประมาณนั้นกายสัมผัสเช่นเดียวกันการไปแตะไปจับบางอย่างเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันนุ่มมันน่าจับน่าแตะแต่บางท่านก็อาจจะบอกว่ามันแข็งมันหยาบกระด้างเป็นต้นแม้มนุษย์มีกายสัมผัสมีประสาทสัมผัสทั้งห้าคล้ายๆกันแต่การตีความเข้าใจสิ่งแวดล้อมอาจจะได้ไม่เหมือนกันดังนั้นจึงมาสู่คำถามที่ว่าอ้าวแล้วเจ้าควอนตัมเนี่ยมันทั้งเล็กมองไม่เห็นไม่ได้กลิ่นไม่ได้ยินเสียงไม่รับรู้รสแต่ก็ไม่รู้สึกแล้วเราจะเข้าถึงมันได้อย่างไรเรามาเริ่มต้นกันครับว่าคำถามนี้ขอฝากไว้ในระหว่างที่รับฟังรับชมชุดความรู้นี้นะครับว่าควอนตัมหากยังไม่ได้ใช้เวลาคุ้นเคยแล้วเราจะเข้าใจง่ายๆได้อย่างไรโดยสรุปนะครับโดยสรุปของการบรรยายชุดนี้อยู่เพียงแค่หน้านี้หน้าเดียวนะครับและเราไปขยายความกันต่อดังนั้นเราจะมาเริ่มจากการหาแนวทางที่จะไปสร้างความคุ้นเคยควอนตัมกันก่อนที่จะไปให้ถึงว่าควอนตัมคืออะไรจากเดิมที่เริ่มต้นกันเลยก็คือควอนตัมคืออะไรควอนตัมคืออะไรอธิบายอย่างไร10 กว่าปีก็วนกลับมาที่เดิมวันนี้เรามาเริ่มต้นกันใหม่เราไปหาทางคุ้นเคยกันก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปตอบคำถามว่าควอนตัมคืออะไรในภายหลังนะครับก็พูดง่ายๆเรียนกลับข้างเรียนรู้กลับข้างกันจากเดิมกอไก่ไปหาฮอนกฮูกคราวนี้ลองกลับมาฮอนกฮูกมาหากอไก่ดูบ้างนะครับหาทางคุ้นเคยจริงๆจังๆเพราะว่าเจ้าสิ่งนี้ควอนตัมมันยังไม่มีอยู่ในสิ่งแวดล้อมให้ใช้งานทั่วไปได้ดังนั้นความเข้าใจจึงยากเกินไปที่จะไปทำความเข้าใจมันในช่วงเวลาที่ยังไม่มีคำถามที่2ตามมาครับขอฝากไว้นะครับนอกจากว่าหากว่าเรายังไม่คุ้นเคยเราจะเข้าใจได้อย่างไรคำถามที่2นี้ในช่วงเวลากว่า10 ปีนี้กลั่นคำถามยอดนิยมออกมาก็คือควอนตัมคืออะไรนั่นแหละครับจะมาจากคน2 กลุ่ม10 กว่าปีที่ผ่านมาจากข้อเสนอหรือว่าเอกสารขอความร่วมมือทั้งหลายกว่าพันรายการกลั่นออกมาอยู่2 กลุ่มนะครับที่ถามคำถามนี้กลุ่มแรกมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูแลกำกับนโยบายด้านการศึกษาการวิจัยนโยบายในประเทศนะครับเสียงเข้มๆหน่อยนะครับคำถามของเขากลุ่มนี้กลั่นออกมาจากหลายๆชุดสั้นๆเลยนะครับว่าคุณมีเวลาแค่5 นาทีถ้าอธิบายให้เข้าใจไม่ได้ว่าควอนตัมคืออะไรคุณหมดสิทธิ์เสียงเข้มๆนะครับชุดแรกกลุ่มแรกนี้ส่วนกลุ่มที่2มาจากวัยรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่บอกว่ายังไม่มีเวลายังไม่อยากศึกษายังไม่อยากฟังแต่มีเวลาเมื่อไหร่จะกลับมาอ่านแต่ขอสั้นๆนะเขียนมาให้อ่านแต่อย่าเกิน8 บรรทัด2 กลุ่มนี้นะครับ2 กลุ่มนี้ฝากคำถามมาเดี๋ยวเรามาช่วยหาคำตอบให้เขานะครับเราจะไม่เริ่มต้นกันว่าควอนตัมคืออะไรแต่เราไปจัดลำดับทำความเข้าใจกันใหม่แล้ววันหนึ่งเราจะหาทางไปสร้างความคุ้นเคยให้ได้ก่อนแล้วกลับมาตอบคำถามเหล่านั้นร่วมกันได้เวลาเริ่มต้นกันแล้วครับมีความพยายามอธิบายว่าควอนตัมคืออะไรในโลกนี้หลากหลายวิธีนะครับแต่มีอยู่วิธีหนึ่งเป็นวิธีที่พยายามอธิบายด้วยสิ่งมีชีวิตเป็นตัวอย่างของท่านศาสตราจารย์เซธร้อยของสถาบัน MIT นะครับเป็นสถาบันเป็นคำอธิบายที่เรียกว่ายกเอาสิ่งมีชีวิตก็คือมนุษย์นั่นแหละมาอธิบายปรากฏการณ์เชิงควอนตัมดูซิว่าจะเข้าใจไหมถ้าอธิบายควอนตัมโดยไม่มีคณิตศาสตร์ไม่มีทฤษฎีอาศัยสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตตัวอย่างนั้นก็คือตัวอย่างของคู่แฝดกับการเล่นจ๊ะเอ๋ฟังแล้วเข้าใจก็คงจะแปลกนะครับในครั้งแรกเพราะครั้งแรกที่เห็นตัวอย่างนี้ก็งงเหมือนกันแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีเลยแต่เมื่อวันหนึ่งมีโอกาสไปคุ้นเคยกับปรากฏการณ์เชิงควอนตัมรีบเลยครับที่จะกลับมาหาตัวอย่างนี้เพราะเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับเพราะว่าหมดทางไปแล้วที่จะอธิบายว่าควอนตัมคืออะไรควอนตัมคืออะไรตัวอย่างนี้มีข้อน่าสนใจตรงนี้ครับ2 ส่วนแรกก็คือว่าการเล่นจ๊ะเอ๋ของเด็กเนี่ยวงเล็บนะครับวงเล็บ
ต้องเฉพาะเด็กที่ไร้เดียงสาเท่านั้นนะครับเด็กที่เด็กที่เดียงสาแล้วผู้ใหญ่แล้วเล่นไม่ได้แล้วเล่นแล้วก็คงจะงงๆมาเล่นทำไมจะเอ๋มองเห็นฉันไหมนี่แปลกเฉพาะเด็กที่ไร้เดียงสาท่านศาสตราจารย์เซตร้อยอธิบายไว้อย่างนี้ครับว่าถ้าเอามือไปปิดตาเขาหรือแม้ว่าเขาจะปิดตาตัวเองแล้วเล่นจ้าเอ๋กันเขาจะรู้สึกนะครับเด็กคนนั้นจะรู้สึกว่าไม่มีอยู่ทั้งคนที่เล่นด้วยที่อยู่ข้างหน้าและตัวเขาเองฟังแล้วงงๆนะครับทันทีที่เปิดตาเอามือเราออกหรือว่าเขาเอามือเขาออกเองเนาะจ้าเอ๋แบบนี้นะครับเด็กไร้เดียงสาคนนั้นจะรู้สึกว่าปรากฏขึ้นทันทีทั้งตัวการมีอยู่ของตัวเขาเองและคนที่เล่นจ้าเอ๋อยู่ด้วยฟังแล้วงงนะครับท่านศาสตราจารย์เต้นร้อยก็อธิบายว่านั่นคือการอธิบายเชิงเปรียบเทียบกับปรากฏการณ์ซูเปอร์โพซิชันและการทับซ้อนทางตำแหน่งนั่นเองนั่นคือหมายถึงว่าอนุภาคเชิงควอนตัมเนี่ยมีแค่อนุภาคเดียวแต่ไปปรากฏอยู่มากกว่าหนึ่งสถานที่การมีอยู่พร้อมกันการไม่มีพร้อมกันประมาณนั้นนะครับอีกหนึ่งตัวอย่างครับก็คือกรณีของเด็กคู่แฝดไข่ใบเดียวกันที่เหมือนกันทุกประการเด็กคู่แฝดที่ย้ายสถานที่อยู่ห่างออกจากกันนะครับแต่ก็มีหลายกรณีที่พบว่าเด็กมันเป็นเรื่องแปลกนะที่เด็กสองคนที่อยู่ห่างกันมีความรู้สึกมันเหมือนกันมีอาการคล้ายๆกันในช่วงเวลาเดียวกันปรากฏการณ์แบบนี้เขาอธิบายย้อนกลับมาที่ใกล้เคียงเชิงเปรียบเทียบกับงานทางด้านกลศาสตร์ควอนตัมก็คือ entanglement หรือว่าความพัวพันนั่นเองทั้งที่ห่างสถานที่กันอนุภาคเดียวหรือว่าอนุภาคเชิงควอนตัมเมื่อด้านใดด้านหนึ่งมีคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็มีคุณสมบัติแบบนั้นตามไปด้วยนี่คือการอธิบายเชิงเปรียบเทียบกับสิ่งมีชีวิตเข้าใจไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าตัวอย่างแบบนี้ทำไมมันมีคุณค่าในการนำมาเปรียบเทียบกับกลศาสตร์ควอนตัมเรื่องของอนุภาคที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตทั้งนั้นเลยนะครับทีนี้มาได้เวลาครับที่เราจะพิจารณาไปที่ระบบประสาทสัมผัสทั้ง5พื้นฐานของมนุษย์นั่นก็คือตาหูจมูกลิ้นร่างกายมนุษย์จะสามารถเรียนรู้และเข้าใจได้อย่างที่ได้แจ้งกันไว้นะครับว่าทั่วๆไปแล้วก็ทราบอยู่แล้วว่าประสาทสัมผัสทั้ง5ใช้ในการเรียนรู้และทำความเข้าใจสิ่งแวดล้อมแต่ถ้าประสาทสัมผัสทั้ง5เข้าไม่ถึงเราสามารถเรียนรู้ได้ไหมเช่นไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นมองไม่เห็นสัมผัสไม่ได้และเราจะเรียนรู้ได้ไหมคำตอบก็คงได้ตัวอย่างนี้นะครับกรณีของวาฬหรือโลมาสื่อสารกันนำทางกันด้วยความถี่ต่ำค้างคาวความถี่สูงแบบนี้เป็นต้นมนุษย์ไม่สามารถสัมผัสได้ก็คือไม่ได้ยินเสียงไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจแต่ทำไมเราเชื่อล่ะครับว่าจนถึงทุกวันนี้ค้างคาวความถี่สูงบินจับแมลงไม่มีแสงก็มองเห็นบินออกไปได้วาฬโลมาสื่อสารกันในกลุ่มของตัวเองสื่อสารก็ได้ด้วยความถี่ต่ำก็เพราะว่าเราคุ้นเคยแล้วไงครับคุ้นเคยจากข่าวสารคุ้นเคยจากการเรียนคุ้นเคยจากหนังภาพยนตร์สารคดีต่างๆทั้งที่ประสาทสัมผัสทั้ง5เรายังไม่รู้เรื่องเลยไม่สามารถเข้าถึงได้เลยแต่ปรากฏว่าเรารู้สึกว่าเราเข้าใจได้อย่างไรครับก็เพราะว่าเราคุ้นเคยแม้จะไม่ได้คุ้นเคยโดยประสาทสัมผัสทั้ง5ทางตรงแต่เราก็สามารถที่จะเรียนรู้สร้างความคุ้นเคยจนเกิดความเข้าใจได้นั่นเองนี่คือการเปรียบเทียบนะครับการเปรียบเทียบดังนั้นเรามองขยับต่อไปข้างหน้าครับว่าอ้าวแล้วประสาทสัมผัสทั้ง5พื้นฐานของมนุษย์เมื่อนำไปใช้ศึกษากลศาสตร์ควอนตัมล่ะเล็กไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นไม่สามารถสัมผัสได้มองก็ไม่เห็นมนุษย์จะสามารถทำความเข้าใจได้ไหมได้สิจะเข้าใจได้ก็คือถ้าเราไปคุ้นเคยเดี๋ยวเราก็เข้าใจเองแหละประมาณนั้นนะครับกลับมาที่ตัวอย่างพื้นฐานประสาทสัมผัสทั้ง5ของมนุษย์ก่อนไปทำความเข้าใจควอนตัมกันเรามาย้อนทางเรียนรู้วิธีนี้ก็คือเราลองยกตัวอย่างของการลดประสาทสัมผัสทั้ง5ลองเหลือ4ดูบ้างนะครับกรณีนี้ก็หมายถึงเด็กตาพิการตั้งแต่กำเนิดหรือคนตาบอดตั้งแต่เกิดนั่นเองนะครับที่ไม่มีในตาไม่เคยเห็นภาพไม่เคยเห็นแสงไม่เคยเห็นสีไม่เคยรับรู้ประสาทสัมผัสทางตามาก่อนตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่จะบอกว่า
เกิดมาไม่เคยมีประสาทสัมผัสนี้อยู่เลยใช่ไหมครับมนุษย์ก็สามารถที่จะเรียนรู้มนุษย์ที่คนที่ตาบอดก็สามารถเรียนรู้สร้างความคุ้นเคยแล้วก็รับรู้ได้ว่าไอ้ประสาทสัมผัสที่เขาไม่มีอยู่เนี่ยจากคนรอบข้างเนี่ยเขารู้ว่าเขาไม่มีสิ่งนี้อยู่ด้วยการสร้างความคุ้นเคยมาตั้งแต่เกิดนั่นเองนะครับตัวอย่างนี้อธิบายลึกนิดหนึ่งก็คือเคยไปทำกิจกรรมกับนักเรียนโรงเรียนสอนคนตาบอดนะครับเด็กตาพิการตั้งแต่เกิดแน่นอนว่าคำถามที่พี่เลี้ยงยอดนิยมเลยที่อยากจะถามก็คือถามเขาว่าน้องเคยฝันไหมคำถามนี้มีอยู่ทั่วไปนะครับบน YouTube ก็มีเยอะแยะเลยนะครับที่มีคนถามกันแล้วก็เป็นคำตอบมาตรฐานทั่วโลกที่ตอบคล้ายๆกันก็คือเคยสิครับผมหลับผมฝันผมก็เคยฝันแน่นอนคำถามที่สองจึงปิ๊งตามมาทันทีใช่ไหมครับว่าแล้วน้องฝันเห็นอะไรคำถามของพี่เลี้ยงเป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับโดยส่วนใหญ่น้องฝันเห็นอะไรลองมาดูคำตอบที่มีโอกาสได้ไปฟังมาด้วยตนเองน้องเขาก็ตอบว่าผมก็ฝันว่าผมหลับแล้วผมก็ฝันว่าผมเช่นผมฝันว่าผมได้มีโอกาสมานั่งคุยกับพี่ๆหล่อๆคนนี้พี่ๆเสียงเพราะๆสวยๆคนนี้ได้มาจูงมือพี่ๆคนนี้วิ่งเล่นเดินเล่นเล่นของเล่นคำตอบก็มากับประสาทสัมผัสทั้งอื่นหมดเลยนะครับไม่มีคำว่าภาพไม่มีคำว่าสีหรือแสงอยู่ในนั้นต้องเข้าใจนะครับว่าคนที่มีประสาทสัมผัสทั้ง5ครบเนี่ยบางทีคิดไปเองว่าตกลงเขาคงจะรู้จักเรื่องภาพเรื่องแสงเรื่องสีจริงๆแล้วไม่มีนะครับตรงนี้ต้องการจะสรุปให้เห็นว่าคนที่มีประสาทสัมผัสทั้งเพียงแค่4หรือน้อยกว่า5เนี่ยเขาก็สามารถอยู่ร่วมหรือปรับตัวสร้างความคุ้นเคยจนเกิดความเข้าใจได้ว่าไอ้ประสาทสัมผัสที่เขาไม่มีเขาก็สามารถปรับตัวแล้วก็รับรู้ว่าคนอื่นเขามีอยู่ก็อยู่ร่วมกันได้นั่นเองสรุปก็คือเมื่อเขาคุ้นเคยเขาก็จะเข้าใจอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับกรณีของเด็กหูพิการตั้งแต่เกิดเช่นเดียวกันครับลักษณะคล้ายๆกันเขามีประสาทสัมผัสเพียงแค่4แต่เขาก็มองเห็นว่าคนอื่นก็พูดกันคนอื่นเขาเขียนเรียนรู้จากการผ่านเข้ามาทางตามาทางกายสัมผัสเขาก็สามารถปรับตัวได้ว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ยินก็มีภาษามือเข้ามาช่วยได้เหมือนกันแน่นอนว่าเขาคุ้นเคยแล้วเขาก็จะเกิดความเข้าใจนั่นเองได้เวลาแล้วครับย้อนกลับมาที่ประสาทสัมผัสครบทั้ง5เรากำลังจะเอาประสาทสัมผัสทั้ง5เนี่ยไปเรียนรู้ควอนตัมกันซึ่งก็คือมิติที่ไม่สามารถเอาตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสเข้าถึงได้ทำไมเราจะเข้าใจไม่ได้ล่ะถ้าเราไปสร้างความคุ้นเคยกันก่อนจากสิ่งมีชีวิตสลับกลับมาโลกของสิ่งไม่มีชีวิตได้เวลาที่จะไปสู่โลกของไอทีนะครับก่อนจะเข้าผ่านประตูหรือหน้าต่างไปสู่ยุคของควอนตัมเรามาดูประตูหน้าต่างบานสุดท้ายของไอทีโลกไอทียุคปัจจุบันถ้าเปรียบเทียบว่าเจ้า CPU หรือว่าหน่วยประมวลผล IC นะครับสามารถบรรจุวงจรอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปมากขึ้นในพื้นที่ขนาดจำกัดนะครับก็จะบรรจุได้ทุก2เท่าในทุกๆ18เดือนตามกฎของมัว Intel บอกว่ามาถึง14นาโนเมตรแล้วเล็กลงไปไม่ไหวแล้วลงไปถึง7นาโนเมตรด้วยเทคนิคแบบอื่นสร้าง IC ออกมาขายก็ได้ประมาณแค่นี้นะครับหลังจากนี้ก็ดูท่าจะไม่ไหวแล้ว IBM ก็บอกว่า7นาโนเมตรสร้างได้7นาโนเมตรสร้างได้แต่จะคุ้มสำหรับการทำเป็น commercial product ทำมาเป็น IC ขายทั่วไปหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องมาพัฒนากันต่อแต่คำถามต่อไปแน่นอนว่ามันจะเล็กลงไปกว่านี้ได้ไหมล่ะเพราะมันจะเข้า region หรือว่าเข้าขอบเขตของอนุภาคเดี่ยวและใกล้ก็ไปมากแล้วดังนั้นเจ้าอุปกรณ์ที่เรียกว่าเล็กที่สุดของระบบไอทีในปัจจุบันนะครับเพื่อเอามาใช้ในระบบการคำนวณหรือคอมพิวเตอร์เอามาใช้ในระบบการสื่อสารมันกำลังถึงขอบเขตที่มีจุดสิ้นสุดดังนั้นมันก็คือหน้าต่างหรือโลกที่จะเปิดไปสู่โลกควอนตัมนั่นเองแต่ก่อนจะก้าวข้ามทวิภพอันนี้ไปสู่โลกของควอนตัมแล้วมาถามมันก่อนว่าแล้วเจ้าไอซีแบบเนี้ยเรามีคำถามไหมว่าอิเล็กตรอนวิ่งอย่างไรมันอยู่ตรงไหนมันทำให้เกิดการคำนวณประมวลผลได้อย่างไรบางท่านอาจจะอยากจะทราบก็คือไปเรียนเอาแต่โดยส่วนใหญ่ก็คงไม่อยากทราบแล้วเพราะว่าอะไรครับมันไม่เห็นได้น่าสนใจเลยก็เนื่องจากว่าพวกนี้มันมีใช้งานอยู่แล้วนี่
เราคุ้นเคยกับมันอยู่แล้วนี่เราใช้งานเล่นอินเทอร์เน็ตได้แล้วนี่เราเล่นเกมได้หาโปเกมอนได้มันก็ไม่สงสัยก็ไม่มีคำถามว่าตกลงอิเล็กตรอนคืออะไรอิเล็กตรอนวิ่งเข้าไปในไอซีตัวเล็กๆขนาดนี้ได้อย่างไรแน่นอนว่าตรงนี้ต้องการจะเปรียบเทียบว่าแม้กระทั่งเจ้าอุปกรณ์ไอทีที่เรียกเป็นหน้าต่างสู่โลกอนาคตแล้วเนี่ยถึงวันนี้เราก็ไม่ได้เห็นต้องไปถามคำถามนี่ว่าไม่เห็นจะเข้าใจไม่เห็นจะเข้าใจเนื่องจากว่าเราคุ้นเคยดีอยู่แล้วนั่นเองถูกไหมครับคุ้นเคยมีใช้งานตื่นมาเกิดมาหลายคนเด็กรุ่นใหม่เกิดมาก็มีพร้อมหมดแล้วรูดหน้าจอเป็นแล้วใช้แท็บเล็ตเป็นแล้วใช้โทรศัพท์เป็นแล้วเมื่อคุ้นเคยก็เกิดความเข้าใจทางอ้อมก็จึงไม่มีคำถามที่ว่าคืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไรแต่ถ้าขยับต่อไปนะครับเดินผ่านประตูหรือหน้าต่างไอทียุคปัจจุบันไปสู่ไอทียุคอนาคตเชิงควอนตัมนะครับเราคงมีคำถามตามมาแน่นอนจากหนังสือเล่มนี้ยกมาเพียง2 หน้านะครับง่ายๆสะดวกว่าถ้าว่าที่หน่วยประมวลผลเชิงควอนตัมแบบต่างๆที่ปรากฏอยู่แบบนี้นะครับมีทั้งอะตอมเดี่ยวนิวเคลียร์แมกเนติกเรโซแนนซ์ควอนตัมดอทไอออนแทรปหรือใช้แสงโฟตอนก็แล้วแต่เอามาใช้นักวิทยาศาสตร์เอามาใช้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการประดิษฐ์เป็นไอทียุคใหม่เชิงควอนตัมไม่ว่าจะเครื่องคำนวณหรือว่าระบบการสื่อสารถามว่าแบบนี้อุปกรณ์แบบใหม่แบบนี้เราจะเข้าถึงยังไงเนื่องจากว่ามันยังไม่มีที่บ้านยังไม่มีให้ใช้งานที่ทำงานยังไม่เห็นที่ตลาดนัดโรงหนังก็ไม่มีร้านเกมก็ไม่เห็นเราจะเข้าใจมันได้อย่างไรล่ะเราจะเอาประสาทสัมผัสทั้ง5เราไปสัมผัสหารูปรสกลิ่นเสียงหรือกายสัมผัสได้อย่างไรเพราะมันมองก็ไม่เห็นได้ยินก็ไม่ได้ยินเมื่อไม่คุ้นเคยแน่นอนครับก็ไม่เข้าใจคำถามตามมามากมายเลยควอนตัมคืออะไรควอนตัมคืออะไรควอนตัมคืออะไรนี่แหละครับกำลังชี้ให้เห็นว่าถ้าเรียนรู้จากการเริ่มสร้างความเข้าใจเป้งเลยก็ต้องไปว่ากันที่คณิตศาสตร์ว่ากันที่ฟิสิกส์ทฤษฎีแบบนั้นคนทั่วไปสายหัวแน่นอนจึงต้องย้อนกลับมาครับว่าถ้าเราไม่คุ้นเคยมันก็ไม่เข้าใจเราจึงต้องไปสร้างความคุ้นเคยเร่งหาทางกันครับความเข้าใจก็จะเกิดขึ้นได้สะดวกขึ้นกว่าเดิมอีกนิดครับสำหรับกรณีของไอทียุคใหม่ที่นำเอาทั้งแสงที่เรียกว่าโฟตอนไอออนอะตอมเทคนิคของควอนตัมดอทหรือนิวเคลียร์แมกเนติกเรโซแนนซ์มาใช้งานแต่ละวิธีก็จะเปรียบเทียบกับกรณีของ CPU หรือว่าหน่วยประมวลผลของ Intel ของ IBM ก็แล้วแต่ละวิธีก็มีข้อดีข้อด้อยต่างกันนะครับแต่ละข้อดีข้อด้อยเนี่ยก็จะมีความเหมาะสมต่างกันนะที่นี้การนำเสนอชุดความรู้นี้จะเน้นไปที่เรื่องของโฟตอนหรือแสงอย่างเดียวนะครับเนื่องจากว่าเป็นเรื่องที่มีโอกาสไปสร้างความคุ้นเคยมาแล้วก็แสงนั้นเหมาะสมสำหรับการประยุกต์ใช้งานกับทางด้านการสื่อสารนั่นเองทุกเรื่องอย่างอื่นก็จะเหมาะสมสำหรับการคำนวณเนื่องจากว่าไม่เคลื่อนที่แต่แสงเคลื่อนที่จึงเหมาะสำหรับการสื่อสารจึงเน้นไปที่แสงหรือโฟตอนอย่างเดียวนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกลับมาที่คำถามเราครับว่าจะว่าที่ CPU ในอนาคตหรือว่าวิธีการที่ใช้สำหรับการสื่อสารในอนาคตเชิงควอนตัมเหล่านี้เราจะไปเข้าถึงรูปรสกลิ่นเสียงและกายสัมผัสมันได้อย่างไรแน่นอนว่ายังไม่ได้คนทั่วไปยังไม่สามารถเข้าถึงดังนั้นเราจะไปเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์เชิงควอนตัมมันเหมือนมิราเคิลอีกโลกเลยแบบนี้ได้อย่างไรนั่นก็คือ superposition การทับซ้อนทางตำแหน่งหมายความว่าอนุภาคเดียวแต่เสมือนว่ามีสถานที่ไปปรากฏอยู่หรือเพลทเนี่ยมากกว่าหนึ่งแบบนี้มันไม่มีในโลกปกติที่มนุษย์เห็นอยู่ทั่วไปสัมผัสอยู่ทั่วไปหรือ entanglement ความพัวพันคล้ายๆกับกรณีของคู่แฝดที่อยู่ต่างสถานที่กันนั่นเองนะครับ entanglement ความพัวพันอนุภาคที่มีความพัวพันกันอยู่ต่างสถานที่กันเปลี่ยนข้างใดข้างหนึ่งให้มีคุณสมบัติแบบใดอีกข้างหนึ่งเปลี่ยนตามแบบนี้ไกลจนถึงขึ้นดาวเทียมไปแล้วเมื่อปีที่ผ่านมาแล้วเราจะเข้าใจมันได้อย่างไรแล้วก็ในเมื่อเรายังไม่มีความคุ้นเคยตัวอย่างนะครับปรากฏการณ์ลอดอุโมงค์เหมือนมีภูเขามาขวางหน้าอนุภาคไม่มีพลังงานที่จะข้ามภูเขานั้นไปแต่ปรากฏว่าไปลอดผ่านเฉยเลยผ่านภูเขานั้นไปทั้งที่มันไม่มีอุโมงค์อยู่ไม่มีรูให้ผ่านในระดับควอนตัมแล้วว่าเล็กขนาดนั้นมีปรากฏการณ์เชิงควอนตัมที่มันน่าทึ่งน่าพิศวงแบบนี้อยู่เราจะเข้าถึงมันได้อย่างไรก็ในเมื่อเราไม่สามารถไปเข้าถึงรูปรสกลิ่นเสียงและกายสัมผัสมันได้
จะให้นักฟิสิกส์หรือนักคณิตศาสตร์มาอธิบายแล้วก็คงจะไม่ไหวดังนั้นเราควรมาหาทางไปสร้างความคุ้นเคยกันเร่งกันนะครับเพื่อให้บุคคลทั่วไปคนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้คล้ายๆกันและต่อจากนี้ไปเราก็จะมาเน้นเฉพาะเรื่องของควอนตัมแสงกันขยับมาอีกนิดนึงก่อนที่จะถึงควอนตัมแสงนะครับโดยประวัติวารศาสตร์ควอนตัมกำเนิดมาตั้งแต่คริสตศักราช 1925 แล้วนะครับเป็นปีที่นับจากกรณีของงานของแม็กซ์แพลงก์นะครับเกือบ100 ปีแล้วส่วน IT ควอนตัมหรือควอนตัมคอมพิวเตอร์การสื่อสารเชิงควอนตัมนี่ร่วม4 ทศวรรษแล้วนะครับลองถามกันเองว่าตกลงแล้วชาวบ้านจะเข้าใจได้อย่างไรวารศาสตร์ควอนตัมเกือบ100 ปีแล้ว IT เชิงควอนตัมก็ร่วม4 ทศวรรษแล้วเข้าใจได้ยากมากเพราะว่าไม่มีโอกาสจะไปคุ้นเคยยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือมาให้เล่นยังไม่อยู่ในสิ่งแวดล้อมจนตัวอย่างนี้นะครับตัวอย่างนี้จนกระทั่งปี 1986 หรือ 2529 นะครับหนังสือเล่มหนึ่งตีพิมพ์ออกมาจากการสัมภาษณ์นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังของโลก8 ท่านนะครับนักวิทยาศาสตร์เหล่านี้เนี่ยเป็นผู้ที่ไปคุ้นเคยกับปรากฏการณ์เชิงควอนตัมมาแล้วแน่นอนว่าเขาก็มาสาธยายให้ฟังให้สำนักข่าว BBC ฟังนะครับแล้วก็ไปถอดเทปมาเป็นตัวหนังสือให้มาอ่านสังเกตนะครับว่าการถ่ายทอดออกมาจากเสียงก็เข้าหูเราถ่ายทอดออกมาตัวหนังสือก็ให้เราอ่านความคุ้นเคยเหล่านั้นเนี่ยแน่นอนว่ามันก็เป็นเรื่องยากที่เราจะไปทำความเข้าใจได้เหมือนเขาแต่เนื่องจากว่าโอเคไม่มีตัวอย่างอื่นจึงเป็นตัวอย่างที่ดีที่ขอยกมาเพื่อบอกว่าลองไปหาทางคุ้นเคยกับตัวหนังสือดูก่อนหรือไปฟังคลิปการบรรยายของเขาก่อนนะครับว่านักวิทยาศาสตร์ที่เขาคุ้นเคยแล้วเนี่ยเขาเมื่อทำความคุ้นเคยจนเข้าใจถ่องแท้ของวารสารควอนตัมแล้วเนี่ยเขามาถ่ายทอดให้ฟังถ่ายทอดให้อ่านเราสามารถทำความเข้าใจหรือทำความคุ้นเคยได้มากน้อยเท่าไหร่แน่นอนคงไม่เหมือนเขานะครับแต่ก็เป็นตัวอย่างเท่าที่มีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความคุ้นเคยของเขาเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่เขาเป็นตัวหรือเป็นตัวอย่างเฉพาะตนนะครับที่เขาได้ไปประสบมาการมาถ่ายทอดให้มันก็คงลดความเข้าใจลงไปตามลำดับในตัวอย่างนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์ทั้ง8 ท่านเนี่ยพอมารวบรวมเป็นหนังสือบรรณาธิการตั้งชื่อว่า The Code in the Atom หมายความว่าในปรากฏการณ์ระดับอนุภาคเดี่ยวหรือว่าอะตอมเดี่ยวทั้งหลายเนี่ยมันมีปรากฏการณ์แปลกๆที่มันไม่มีมันราวกับว่ามีวิญญาณอยู่ในอะตอมประมาณนั้นนะครับซึ่งหนังสือเล่มแปลมาเป็นภาษาไทยดร.ศิรพัฒน์ประโทนเทพก็ตั้งชื่อว่าเป็นวิญญาณในอะตอมลองไปหาอ่านดูนะครับอันนี้เป็นหนังสือที่แนะนำว่าเป็นการสร้างความคุ้นเคยทางอ้อมที่ดีอีกทางหนึ่งนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นในหนังสือเล่มนี้มีตัวอย่างหนึ่งที่อาจจะเฉพาะเจาะจงไปที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแสงก็คือท่านศาสตราจารย์อลันแอดเพกของประเทศฝรั่งเศสได้ทำการทดลองชุดที่เรียกว่ากล่าวขานกันว่ามีประโยชน์มากทีเดียวแล้วก็ประสาทสัมผัสของมนุษย์ทั้ง5นะมีโอกาสที่ขยับเข้าไปใกล้ขยับเข้าไปเข้าถึงได้มากขึ้นนะครับอย่างนั้นเป็นจุดเริ่มต้นละเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้มนุษย์เกิดความเข้าใจปรากฏการณ์เชิงควอนตัมมากขึ้นผ่านมาแล้วยาวนานพอสมควรนะครับลองไปศึกษากันดูอีกหนึ่งตัวอย่างที่ก่อนจะเข้าสู่โลกของความคุ้นเคยทางควอนตัมมีโอกาสได้สอบถามนักศึกษาไทยที่มีโอกาสไปศึกษาสาขาฟิสิกส์จากต่างประเทศจบปริญญาเอกกลับมาสอบถามเขาว่าคุณคิดว่าคุณคุ้นเคยจนถึงเข้าใจเรื่องราวทางด้านควอนตัมเนี่ยเมื่อไหร่คำตอบเนี่ยมาคล้ายกันเลยนะครับว่าผมจะรู้เรื่องว่าหนูจะรู้เรื่องเนี่ยปาเข้าไปเกือบจะจบปริญญาเอกอยู่แล้วแม้กระทั่งที่ไปคลุกคลีอยู่กับห้องปฏิบัติการระดับโลกคุ้นเคยอยู่กับเสียงการบรรยายของศาสตราจารย์ดังๆแถวหน้าของโลกที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านวารศาสตร์ควอนตัมแต่คนที่ไปรับรู้รับทราบไปอยู่ในแถวแลบแถวหน้าของโลกยังรู้สึกว่าตัวเองกว่าจะเข้าใจได้จากความคุ้นเคยเนี่ยปาเข้าไปเกือบจะจบปริญญาเอกแล้วนะครับดังนั้นจึงบอกว่าการทำความเข้าใจกระแสควอนตัมนี้เราควรหาทางอื่นนะครับขืนไปนั่งเรียนกันแบบนั้นเนี่ยประชาชนทั้งประเทศไทยกว่าจะเข้าใจเรื่องนี้ได้เนี่ยก็คงต้องเป็นทาสที่จะต้องซื้ออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในอนาคตของต่างชาติอีกภาคใหญ่ๆแล้วก็จะเข้าใจได้เกิดความคุ้นเคยนั่นเอง
ขยับมาถึงกรณีแปลกๆอันหนึ่งนะครับว่าแล้วในบรรดานักวิทยาศาสตร์ดังๆของโลกเนี่ยเขาสร้างความเข้าใจสร้างความคุ้นเคยไปสู่ความเข้าใจได้อย่างไรโดยเฉพาะยุคแรกๆยุคแรกๆที่กลศาสตร์ควอนตัมกำเนิดขึ้นถ้านับว่าปี1925แม็กซ์แพลงก์คนที่นั่งอยู่ทางด้านซ้ายมือคนที่สองนะครับให้เป็นผู้เริ่มต้นให้กำเนิดร่วมกับนักวิทยาศาสตร์ท่านอื่นๆมานั่งถ่ายรูปกันในปี1927จาก1925มา1927 2 ปีหลังจากนั้นภาพนี้มีทั้งแม็กซ์แพลงก์นิวบอร์อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไฮเซนเบิร์กนักวิทยาศาสตร์ดังๆที่เกี่ยวข้องกับกลศาสตร์ควอนตัมมากมายแต่คำถามมีอยู่ว่าแล้วคนเหล่านี้ในช่วงเวลาเกือบ100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำให้เกิดความคุ้นเคยกับอนุภาคระดับเล็กๆอนุภาคเดียวที่มีคุณสมบัติเชิงควอนตัมเลยนี่นาแล้วเขาคุ้นเคยได้อย่างไรล่ะแล้วเขาเข้าใจควอนตัมได้อย่างไรอ่ะแน่นอนว่าก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของคณิตศาสตร์กับฟิสิกส์ทฤษฎีใช่ไหมครับแต่แน่นอนว่าถ้าเอาคณิตศาสตร์กับฟิสิกส์ทฤษฎีมาอธิบายให้บุคคลทั่วไปฟังก็ไม่รู้เรื่องละไม่ไหวมันหนักเกินไปแล้วเป็นวิธีที่เรียกว่าการสร้างความคุ้นเคยจนถึงความเข้าใจของคนกลุ่มนี้ต้องยกให้เขานะครับอัจฉริยะบุคคลของโลกที่เขาไปทำความเข้าใจแล้วก็สร้างแขนงวิชานี้ขึ้นมาก็หวังว่าวันหนึ่งเด็กไทยนักศึกษาไทยจะมีโอกาสได้ไปบรรลุคล้ายๆกับบุคคลกลุ่มเหล่านี้แต่แน่นอนเวลามาถ่ายทอดมาเขียนมาเล่าเนี่ยให้คนทั่วไปก็ต้องขอฝากไว้ด้วยว่าจะทำอย่างไรล่ะถ้าทำให้คนไทยเข้าใจได้เหมือนกันถ้าไม่ใช้คณิตศาสตร์ไม่ใช้ฟิสิกส์ทฤษฎีจะอธิบายแบบไหนเพราะว่าประสาทสัมผัสทั้ง5เหมือนกันยังตีความสิ่งแวดล้อมทั่วไปเข้าใจได้ไม่เหมือนกันเลยนิวบอร์กับไอน์สไตน์ยังความเห็นตีกันเลยไม่ลงรอยกันในหลายเรื่องใช่ไหมครับภาพนี้ต้องยกให้เขานะครับว่าคนกลุ่มนี้เข้าใจควอนตัมได้เนี่ยเป็นอัจฉริยะบุคคลจริงๆแต่ไม่เป็นไรครับเราห่างจากเขาเราก็ถอยหลังกลับมาดูตัวอย่างที่น่าจะสร้างความเข้าใจได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกันครับบนพื้นฐานของเรื่องแสงตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่เยี่ยมทีเดียวนะครับนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบล2 ท่านนับศาสตราจารย์โฮโลเช่ของฝรั่งเศสกับศาสตราจารย์ไวแลนด์ที่สถาบันมาตรวิทยาสหรัฐอเมริกา2 ท่านนี้แน่นอนว่าเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่คุ้นเคยกับปรากฏการณ์เชิงควอนตัมเขาเข้าใจและแน่นอนว่าการทดลองของเขาเนี่ยสามารถที่จะใช้ในการถ่ายทอดความเข้าใจนี้ให้คนอื่นๆสามารถเรียนแบบสร้างอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็ไปเข้าใจปรากฏการณ์เชิงควอนตัมได้เป็นการทดลองที่เรียกว่า ingenious experiment เลยนะครับก็คือสุดโค้ยยอดเยี่ยมเลยเป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อวงการมาตรวิทยาทั้ง2 ท่านเนี่ยเล่นสลับกันคือแสงกับอะตอมกับแสงแต่แน่นอนว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยได้รับรางวัลโนเบลทั้งคู่เลยนะครับในปี 2012 และตัวอย่างที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยก็ถูกพัฒนาต่อเนื่องมาในช่วงเวลา30 กว่าปีที่ผ่านมาสู่ท่านผู้นี้ครับท่านผู้นี้คือศาสตราจารย์อันตันไซลิงเกอร์ปัจจุบันอยู่ที่มหาวิทยาลัยเวียนนาครับอยู่ในวีนที่ออสเตรียท่านผู้นี้คุณหน้าคุณตากันเองเมื่อปี 2017 ที่ออกข่าวไปทั่วโลกครับแถลงข่าวดาวเทียมควอนตัมคู่กับศาสตราจารย์เจียนหวยพันธ์อดีตลูกศิษย์ของเขาเองนะครับที่ประเทศจีนทำวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ผ่านดาวเทียมควอนตัมคือเจียนหวยพันธ์อยู่ที่เหอเฟ่ยนะครับแต่ตอนทำการทดลองระหว่างเวียนนากับปักกิ่งศาสตราจารย์ไซลิงเกอร์นี่อยู่ที่เวียนนาแต่ก่อนหน้านั้นนะครับย้ายมาจากมหาวิทยาลัยอินบรูกทำการทดลองที่เรียกว่าทำให้ประสาทสัมผัสทั้ง5ของมนุษย์เนี่ยมีโอกาสใกล้เคียงเหลือเกินเล็กลงมากเลยเดี๋ยวไปดูกันนะครับมีโอกาสขอรับคำแนะนำสำหรับเมืองไทยมาก่อนแล้วนะครับสำหรับศาสตราจารย์ท่านนี้ท่านก็ใจดีมากเคยมีลูกศิษย์คนไทยด้วยเหมือนกันท่านเล่นมากับปรากฏการณ์เชิงควอนตัมมานานพอสมควรเมื่อก่อนทำงานเกี่ยวกับนิวตรอนกับดับเบิลสลิทหรือสลิทคู่จนกระทั่งมาเรื่องของแสงนี่แหละครับแล้วก็เคยมีภาพไปนั่งปรากฏอยู่บนเวทีเดียวกับท่านดาไลลามะคนหนึ่งจะเรียกว่าศาสตราจารย์ทางด้านธรรมะอีกคนหนึ่งทางด้านฟิสิกส์ทั้ง2 คนเนี่ยมานั่งสนทนากันเป็นภาพที่น่าประทับใจทีเดียวชุดการทดลองที่ท่านคนนี้สร้างขึ้นมานั้นเล็กและง่ายมนุษย์สามารถขยับเข้าใกล้ไปสร้างความคุ้นเคยได้อีกขั้นหนึ่งแน่นอนว่าท่านคุ้นเคยเข้าใจและก็ถ่ายทอด
เจ้าชุดการทดลองที่ว่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ที่อธิบายได้ง่ายสุดและน้อยที่สุดนะครับก็คือเป็นชุดด้านแสงหรือทัศนศาสตร์งานทางด้านออปติกนะครับแล้วก็มีพื้นฐานมานานแล้วแต่ท่านไซลิงเกอร์เนี่ยประยุกต์เอามาใช้กับงานทางไอทีควอนตัมก็คือวิทยาการรหัสลับนะครับเริ่มต้นที่ผลึกเบต้าแบเรียมบอเรต BBO โดยการอัดแสงเลเซอร์เข้าไปนะครับจะเกิดการแปลงผันลงเช่นเอาเลเซอร์ในช่วงความยาวคลื่นอุลตราไวโอเลตความถี่อุลตราไวโอเลตแสงสีม่วงนี่อัดเป้งเข้าไปเกิดการถ่ายเทพลังงานอย่างที่เราเข้าใจโดยพื้นฐานนะครับเปลี่ยนไปอีกขั้นหนึ่งหรือลดลงอีกขั้นหนึ่งก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงพลังงานอุลตราไวโอเลตกลายเป็นแปลงผันลงกลายมาเป็นอินฟราเรดแสงที่ออกมาเป็นกรวยแสงสีเขียวทั้งสองนั่นแหละครับเป็นแสงอินฟราเรดทำให้เกิดปรากฏการณ์คู่โฟตอนโพพันหรือ entangled photon entangled photon ทั้งสองอันนี้จะกลายเป็นว่าทั้งสองด้านเนี่ยจะกลายเป็นว่าเป็นความพัวพันเกิดขึ้นแล้วมีปรากฏการณ์เชิงควอนตัมเกิดขึ้นแล้วนั่นเองจากกรวยแสงสีเขียวทั้งคู่นั้นนะครับเมื่อแยกออกจากกันจะเหมือนคู่แฝดอย่างที่ได้อธิบายมาอันนี้เป็นการทดลองที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับที่ยกมาให้เห็นว่าเห็นควอนตัมได้ไหมได้สิอันนี้แหละปรากฏการณ์เชิงควอนตัมแสงล่ะขยับต่อไปอีกนิดครับว่าเห็นได้ไหมมีคนอยากเห็นแน่นอนเมื่อการทดลองนี้มันดังมากสมัยที่ท่านไซลิงเกอร์อยู่ที่อินบรูกนะครับให้ก็ไปเซตอัพอุปกรณ์เครื่องมือเพื่อทำการถ่ายภาพควอนตัมมาให้เห็นกันละเห็นได้ไหมได้แน่นอนภาพถ่ายออกมาเป็นภาพสีดังเลยนะครับที่อยู่บนหน้าปกหนังสือขวามือสุด The Physics of Quantum Information เป็นภาพ Entangled Photon นะครับ Entangled Photon คู่โฟตอนโพพันอธิบายได้ง่ายนิดนึงคือรูปซ้ายมือขาวดำจุดที่วงกลมสองวงตัดกันเป็นจุดสีดำเข้มๆนั่นเองนั่นก็คือโฟตอนคู่ที่มีคุณลักษณะพัวพันกันเมื่อด้านใดด้านหนึ่งมีคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งหรือปรับให้มันเปลี่ยนไปในอีกอย่างหนึ่งอีกด้านหนึ่งจะปรับตามถ่ายภาพมาให้เห็นแล้วนี่แหละครับควอนตัมตกลงเข้าใจไหมแน่นอนครั้งแรกที่เห็นก็งงเหมือนกันแม้จะอ่านเปเปอร์อ่านทำความเข้าใจฟิสิกส์คณิตศาสตร์งงเหมือนกันจึงเลือกว่าดังนั้นวิธีแบบนี้มันไม่เหมาะแน่คือศึกษาต่อมาจากของคนอื่นเขาเรายังไม่คุ้นเคยดังนั้นขอไปเล่นเองที่เวียนนานะครับทำไมที่เวียนนารับการถ่ายทอดเทคโนโลยีกลับมาภาพตรงกลางคือภาพที่เป็นการเซตอัพอุปกรณ์สมัยที่มีการทดลองอยู่ในเมืองไทยนะครับอัดแสง BBO จากด้านล่างขึ้นไปผ่านปริซึมทำให้แสงแยกออกเป็นแนวซ้ายแนวขวานั่นแหละครับบรรยากาศจะอยู่ในห้องมืดอยู่ในอุปกรณ์เครื่องมือที่ไม่ถูกแสงรบกวนตรงนี้คือปรากฏการณ์ควอนตัมมีโอกาสไปคุ้นเคยมีโอกาสไปจัดระบบคุ้นเคยกับมันทำให้รู้สึกว่านั่นแหละราวกับว่ามีวิญญาณในโฟตอนก็ในเมื่อแสงแยกออกซ้ายออกขวาไปแล้วปรับให้ด้านใดด้านหนึ่งเปลี่ยนคุณสมบัติไปอีกข้างหนึ่งมันเปลี่ยนตามตรงนี้เปรียบเทียบกับกรณีที่นักวิทยาศาสตร์8ท่านเขาบอกว่ามีวิญญาณอยู่ในอะตอมนั่นเองก็เลยเรียกขึ้นมาว่านี่น่าจะเป็นวิญญาณในโฟตอนเป็นการอธิบายเชิงเปรียบเทียบนะครับเมื่อเอาภาพมาให้ดูเอาการทดลองมาเล่าให้ฟังแบบนี้ตกลงชาวบ้านเข้าใจไหมว่าควอนตัมคืออะไรเพราะในเมื่อระบบไอทีควอนตัมเนี่ยมันยังไม่ได้มีอยู่ทั่วไปมันก็เกิดความไม่รู้ไม่เข้าใจอยู่นั่นเองดังนั้นจึงต้องหาทางกันแน่นอนครับว่าจะต้องหาทางไปสร้างความคุ้นเคยไปเล่นด้วยตัวเองไปทำความเข้าใจด้วยตัวเองเมื่อคุ้นเคยแล้วมันจะเกิดความเข้าใจโดยอัตโนมัติแต่ถ้าไม่คุ้นเคยอธิบายด้วยภาพถ่ายภาพมาให้ดูก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีถูกไหมครับนี่แหละครับเป็นที่มาของการบรรยายในชุดนี้ว่าแม้จะเอามาให้ประสาทสัมผัสทั้ง5เนี่ยมีโอกาสได้เข้าถึงเช่นเห็นแล้วเล่าให้ฟังด้วยเอาเสียงมาแต่เป็นการผ่านถ่ายออกมาอีกแนวทางหนึ่งไม่ได้ไปเจอด้วยตนเองเมื่อไปเจอด้วยตัวเองความเข้าใจจึงยังไม่เกิดแน่นอนเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบง่ายๆว่าถ้าเปรียบเทียบไอทีควอนตัมกับไอทีทั่วๆไป3ยุคดังภาพนี้นะครับว่าชาวบ้านจะทำความเข้าใจควอนตัมได้อย่างไรเรามาดูกันรูปนี้คือถ้าเปรียบเทียบว่าคนในยุคปัจจุบันเลยพวกเราเนี่ยอยู่ในยุคสมาร์ทโฟนย้อนกลับไปคิดนะครับว่าสมัยคุณปู่คุณย่าหรือว่าคุณทวด
ตอนสมัยที่ทีวีหรือเครื่องรับโทรทัศน์ขาวดำมาใหม่ๆมากับกล่องไม้มีหน้าปัดแบบบิดเปลี่ยนช่องปรับเสียงตอนสมัยที่ท่านปรับตัวครั้งแรกกับไอทีเจ้าตัวนี้มาใหม่ๆเนี่ยท่านคงแปลกใจนะครับว่าเอ๊ะเขางงนะครับว่าเห็นโทรทัศน์ครั้งแรกอพอลโลไปดวงจันทร์มันไปยังไงได้ข่าวจากหนังสือพิมพ์มาดูในทีวีเป็นภาพเคลื่อนไหวอภัสราหงส์สกุลไปประกวดนางงามจักรวาลได้ตำแหน่งมาเป็นคนแรกอภัสราไปอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนั้นได้อย่างไรงงนะครับคนสมัยก่อนงงนะเห็นครั้งแรกที่ร้านกาแฟตามบ้านผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือว่าในอำเภองงนะครับแต่ถ้าคนปัจจุบันไปมองว่ามีคนมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังเป็นยังไงครับโอ้ยคนโบราณนี่คล่ำคลึโบราณตกยุคไม่เจ๋งเลยไม่เก๋ไม่โมเดิร์นเลยเพราะเราผ่านยุคนั้นมาแล้วนะครับเจ้าทีวีขาวดำตกยุคไปแล้วเด็กเกิดใหม่ไม่เคยเห็นแล้วทีวีที่เจอก็คือทีวีสีและจอแบนไปแล้วนะไม่ได้มีทีวีขาวดำยุคที่ไม่มีรีโมทคอนโทรลแบบนั้นแล้วเราคุ้นเคยกับหน้าจอคอมพิวเตอร์หน้าจอโทรศัพท์เคลื่อนที่แล้วตรงนี้ต้องการจะเปรียบเทียบให้ฟังว่าคนในอดีตกว่าเขาจะคุ้นเคยมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเขาแต่สำหรับเรามองว่าเป็นเรื่องโบราณในขณะเดียวกันถ้าเรายุคปัจจุบันเรามองไปต่อข้างหน้าสิครับว่ายุคอนาคตมาแล้วเครื่องควอนตัมแอนเนลลิงควอนตัมคอมพิวเตอร์ของประเทศแคนาดามาแล้วเรายังไม่มีโอกาสไปคุ้นเคยกับมันเราเข้าใจไหมครับยุคอนาคตเราก็ไม่เข้าใจนั่นเองแต่ว่าลองนึกเผื่อนะครับว่ารุ่นลูกรุ่นหลานของเราเกิดมาถ้ามีควอนตัมคอมพิวเตอร์ใช้งานอยู่ทั่วไปแล้วมีระบบการสื่อสารเชิงควอนตัมทั่วไปแล้วเขาไม่ต้องอธิบายเขาเกิดมาเขาคุ้นเคยแล้วแต่เรายังไม่เข้าใจเรากลายเป็นปู่เป็นย่าในอนาคตลูกหลานเราก็จะชี้หน้ากลับมาว่าทำไมปู่ย่าไม่เห็นเนี่ยรู้เรื่องเลยกับไอ้ควอนตัมคอมพิวเตอร์ง่ายนิดเดียวเองแต่ทำไมเราอยู่ในยุคที่แบบยังเล่นสมาร์ทโฟนเก่าๆอยู่หรือประมาณนั้นนะครับตรงนี้ต้องการจะเปรียบเทียบว่าคนหรือมนุษย์สามารถสร้างความคุ้นเคยได้แต่เจ้าเทคโนโลยีที่มีอยู่นั้นน่ะมันอยู่กับเฉพาะยุคปัจจุบันกับยุคอดีตเท่านั้นเองที่เราสามารถสร้างความคุ้นเคยได้ด้วยความรวดเร็วแต่สิ่งที่มาใหม่ๆเช่นควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยกว่าจะเข้าใจได้มันต้องใช้เวลาอีกนานที่คนปัจจุบันไปสร้างความคุ้นเคยจนสู่ความเข้าใจตรงนี้ต้องการเปรียบเทียบว่าควอนตัมมาแล้วแต่เรายังไม่รู้เรื่องเลยเรายังไม่คุ้นเคยไม่มีโอกาสไปคุ้นเคยกับมันแล้วเราจะเข้าใจมันได้อย่างไรจึงต้องเร่งกันนะครับเร่งที่จะไปคุ้นเคยมันซะเราก็จะเข้าใจมันได้ด้วยตนเองสรุปก็คือถ้าเราสร้างความคุ้นเคยได้เราก็จะเข้าใจมันได้ถึงแม้ว่ามันอยู่กันคนละยุคคนละสมัยนั่นเองบทสรุปของการนำเสนอในชุดการบรรยายรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนี้นะครับก็คือการสร้างความเข้าใจผ่านตาลิ้นจมูกหูร่างกายกับปรากฏการณ์เชิงควอนตัมแต่แน่นอนว่าเราไม่สามารถเข้าถึงตรงๆได้จึงต้องผ่านอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับกล้องเซ็นเซอร์ทั้งหลายเพื่อไปสร้างความคุ้นเคยอันนำมาสู่ความเข้าใจดังนั้นก็ในเมื่อมันไม่มีอยู่ในสิ่งแวดล้อมให้เราใช้งานอยู่ในยุคปัจจุบันในเมืองไทยไม่มีเราจะมาตอบคำถามว่าควอนตัมคืออะไรควอนตัมคืออะไรและเราจะเข้าใจได้อย่างไรจึงควรที่จะไปเร่งสร้างความคุ้นเคยแทนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าการสร้างความคุ้นเคยนั้นมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าขอยืมคำพระมาใช้นะครับเป็นสันทิฏฐิโกการที่มาบอกเล่าคนที่คุ้นเคยแล้วเอามาบอกเล่าผ่านเสียงผ่านตัวหนังสือให้อ่านมันก็ช่วยได้ไม่มากนักและแน่นอนว่าเมื่อความเข้าใจเป็นไปได้อย่างเชื่องช้าการสร้างความคุ้นเคยก็มีโอกาสน้อยมากมันจึงมีโอกาสการเกิดของคำว่าควอนตัมเอาไปใช้ผิดทางกลายเป็นของขลังกลายเป็นเรื่องหลอกลวงทั้งในวงการสังคมข่าวสารจนถึงวงการวิชาการเองนะครับมากมายทีเดียวแน่นอนว่ายืมคำพระมาใช้แล้วขอยืมอีก2 คำก็คืออากาลิโกและเอฮิปัสสิโกนั่นเองหมายความว่าควอนตัมมันก็อยู่ของมันอย่างนี้แหละมันก็มีอยู่ในธรรมชาติละมันท้าทายรอการพิสูจน์นะครับอากาลิโกเวลาจะเปลี่ยนไปขนาดไหนมันก็มีอยู่ของมันแบบนั้นอนุภาคเดียวมันก็อยู่ของมันแบบนั้นเราไปศึกษากันเอฮิปัสสิโกเชิญชวนครับเชิญชวนมาเลยมาศึกษากันมากๆมาหาทางสร้างความคุ้นเคยกันมาช่วยกันตอบคำถาม
นะครับใครจะสวดต่อก็ได้นะครับว่าสันทิติโกเอพีปัสติโกโอปัญญิโกก็แล้วแต่นะครับว่าทำอย่างไรให้ชาวบ้านได้คุ้นเคยจนไปสู่ความเข้าใจได้เรามาช่วยกันมีของแถมอีกนิดนึงนะครับของแถมก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยไปคุ้นเคยกับควอนตัมแสงได้อย่างไรแบบไหนลองเล่าให้ฟังสิถึงอย่างน้อยก็เห็นภาพแล้วก็เล่าให้ฟัง2ประสาทสัมผัสนี้นะครับอธิบายด้วยภาพนี้ครับภาพนี้เคยเป็นอุปกรณ์ที่เซตอัพดังภาพที่ได้เห็นการถ่ายภาพควอนตัมแสงเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่า EPR เป็นเทคโนโลยีที่รับการถ่ายทอดมาจากกรุงเวียนนานะครับกลุ่มเวียนนาที่มหาวิทยาลัยเวียนนาแล้วก็กลุ่มทางด้านของหน่วยงานวิจัยและพัฒนาอธิบายง่ายๆนะครับว่าเจ้าผลึก BBO เนี่ยจะถูกสร้างอยู่ทางด้านซ้ายมือแล้วก็ถูกแยกออกเป็น2ด้านนะครับเมื่อแสงมันเกิดความผูกพันกันแล้วแสงเกิดความผูกพันแล้วด้านหนึ่งจะวิ่งเข้าไปในกล่องสี่เหลี่ยมที่ล้อมไปด้วยตัวดีเทคเตอร์และตัวตรวจจับความเร็วสูงทั้ง4ตัวสีแดงนะครับความเร็วสูงมากนะครับในระดับพิโคเซกส่วนอีกด้านหนึ่งคู่โฟตอนโพพันอีกด้านหนึ่งก็จะวิ่งผ่านสายไฟเบอร์สีเหลืองออกไปยังกล้องส่งเพื่อส่งให้ห่างออกไปไกลจากในระดับเป็นเมตรหรือระดับหลายเมตรก็แล้วแต่นะครับซึ่งจะทำให้เกิดอาการสื่อสารเชิงควอนตัมขึ้นมานั่นเองชุดการทดลองนี้เคยทำอยู่ในประเทศไทยแล้วก็เคยให้นักศึกษาให้นักวิจัยทั้งหลายเคยมาดูงานมาเยี่ยมชมกันแต่ส่วนใหญ่ก็คล้ายๆกันครับว่าอยากไปดูควอนตัมจังพอมาเห็นเจ้าชุดการทดลองนี้ก็มีเสียงกระซิบกันแล้วไหนวะควอนตัมอยู่ไหนอยากจะมาเห็นเนี่ยเพราะควอนตัมมันมองไม่เห็นแล้วจะเห็นได้ยังไงประมาณนี้นะครับดังนั้นจะขออธิบายก่อนว่าไอ้เจ้ากล่องที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันสร้างปรากฏการณ์เชิงควอนตัมแล้วทำให้เกิดความคุ้นเคยได้อย่างไรเนื่องจากว่าข้อดีของแสงมันมีการเคลื่อนที่แสงเคลื่อนที่เดินทางรอบโลกใน1วินาทีเนี่ยปาเข้าไป 7-8 รอบละเราจึงต้องมาหน่วงเวลาให้เกิดการสร้างปรากฏการณ์เชิงควอนตัมเนี่ยซ้ำๆๆๆมากเพียงพอที่ประสาทสัมผัสของมนุษย์จะสามารถสังเกตได้อันนี้หมายความว่าคู่โฟตอนโพพันที่สร้างขึ้นมาเกิดขึ้นมาแล้วปั๊บด้านหนึ่งจะวิ่งเข้าไปในกล่องสี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือล้อมด้วย4ตัวสีแดงๆนะครับอีกด้านหนึ่งพุ่งไปที่ตัวภาครับผ่านกล้องออกไปทั้ง2ด้านเนี่ยจะมีคุณสมบัติเหมือนกันเป๊ะเลยหากเมื่อเราปรับไอ้เจ้าวงกลมสีฟ้ากับวงกลมสีแดงที่เราเห็นนะครับจะทำให้ polarization หรือมุมของโฟตอนด้านที่อยู่กล่องสี่เหลี่ยมใหญ่ซ้ายมือเนี่ยมีคุณสมบัติเปลี่ยนไปค่าที่ไปปรากฏบนหน้าจอนะมันก็จะสะสมแล้วก็เกิดเห็นความเปลี่ยนแปลงของมันแต่ปรากฏว่าไอ้เจ้าโฟตอนอีกด้านหนึ่งที่วิ่งผ่านสายไฟเบอร์สีเหลืองไปโผล่ที่ด้านภาคลับไกลๆห่างออกไปในเมืองไทยกันทำถึง22 เมตรเนี่ยมันเปลี่ยนตามโดยอัตโนมัติมาเล่าให้ฟังมาทำให้ดูภาพให้เห็นแต่แน่นอนครับโอกาสเข้าใจยากนอกจากเสียว่าไปสร้างความคุ้นเคยด้วยตนเองว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวเองได้อย่างไรมันเหมือนปรากฏการณ์ที่เรียกว่าแสงวิญญาณในโฟตอนได้อย่างไรก็ต้องสร้างความคุ้นเคยด้วยตัวเองแน่นอนครับแต่นี่อย่างน้อยเอามาภาพไม่เห็นแล้วก็เล่าให้ฟังนะครับแต่แน่นอนว่าปรากฏการณ์ของแสงเนี่ยมันจะต้องทำให้ช้าลงในที่นี้คือทำให้เกิดบ่อยครั้งขึ้นนั่นเองนะครับเกิดการสะสมแน่นอนจะต้องทำให้เกิดระยะที่มนุษย์สามารถสัมผัสได้รับรู้ได้ถึงการเปลี่ยนแปลงนั้นถ้าเกิดว่าเจ้า entangled photon แล้วคู่โฟตอนโพพันมันไปเกิดเฉพาะแค่ในผลึกเล็กในระดับมิลลิเมตรยากเกินไปครับที่จะสังเกตได้ดังนั้นจึงต้องแยกให้มันห่างออกจากกันมากกว่าหน่วยมิลลิเมตรถ้าเกิดระดับพิโครเมตรนาโนเมตรไมโครเมตรมนุษย์ไม่รู้เรื่องแน่นอนสัมผัสไม่ได้การแยกออกมาแล้วส่งมันห่างออกไปแบบนี้นั่นแหละครับทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าความรู้สึกที่บอกมันเปลี่ยนได้ยังไงแล้วก็ในเมื่อมันแยกออกจากกันไปแล้วเหมือนคู่แฝดที่แยกออกจากกันไปแล้วปรากฏการณ์แบบนี้เล่าแล้วสนุกมันคนเล่าครับคนเล่าเนี่ยเล่ามันเลยครับแต่คนฟังคงจะงงแน่นอนถ้าเกิดไม่ได้เล่นด้วยตนเองชุดแบบนี้เราหาโอกาสนะครับที่จะมาสร้างกันหรือว่าในอนาคตเครื่องไม้เครื่องมือก็คงจะเล็กลงราคาก็คงจะถูกลงเพราะเจ้าตัวที่มีอยู่นี้ตัวเซนเซอร์สีแดงเนี่ยตัวละ150,000 บาทอย่างต่ำนะครับอุปกรณ์เฉพาะอุปกรณ์ทั้งหมดนี่ปาเข้าไปถึง2 ล้านกว่าบาทแพงส่วนใหญ่จะอยู่ที่ซอฟต์แวร์เพราะว่านั่นคือความรู้องค์ความรู้ที่เขาไม่ขายกันแต่อุปกรณ์หาซื้อได้ทั้งหมดนะครับไม่ยากแต่ถ้าชุด
อุปกรณ์สร้างคู่โฟตอนพัวพันแบบนี้ไปปรากฏอยู่ทุกโรงเรียนมัธยมทั่วประเทศไทยการสร้างความคุ้นเคยเกิดขึ้นกับคนรุ่นใหม่มากมายการทำความเข้าใจเชิงควอนตัมในอนาคตก็มีโอกาสที่จะสะดวกขึ้นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้มาดูตัวอย่างกันต่อนะครับว่าไอ้เจ้าหลักการเดียวกันของกลุ่มเวียนนานั้นน่ะเขาทำเรื่องคู่โฟตอนพัวพันไม่ใช่เพียงแค่22 เมตรไม่ใช่แค่ข้ามหลังคาตึกทำการทดลองกันเขาเคยไปทดลองนะครับปี2012ข้ามเกาะ2 เกาะที่มีหอดูดาวอันเป็นตัวส่งตัวรับภาคส่งภาครับของการทดลองของเขานะครับห่างกันถึง144 กิโลเมตร2 เกาะนี้ไม่มีอะไรมาบังนะครับการทดลองก็ประสบความสำเร็จครับว่าเจ้า Entangled Photon เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงห่างกัน144 กิโลเมตรข้างด้านใดด้านหนึ่งเปลี่ยนแปลงไปอีกข้างหนึ่งก็เปลี่ยนตามปรากฏการณ์แบบนี้นี่เกิดขึ้นชัดเจนนะครับว่าโลกได้รู้จักมันมานานพอสมควรแล้วในเมืองไทยนี่อาจจะต้องเร่งกันหน่อยนะครับว่าเขาไปถึงไหนกันแล้วว่าอย่าง144 กิโลเมตรเนี่ยเขาไปต่อแบบไหนล่ะการไปต่อก็คือว่าบนโลกมนุษย์ไม่มีที่ไหนละระยะทางที่ไกลกว่านี้144 กิโลเมตรแล้วมีหอดูดาวให้พร้อมสำหรับทำการทดลองไกลกว่านี้ก็ติดขอบโลกแล้วมองไม่เห็นกันแล้วกล้องไม่มองกล้องดูดาวของหอดูดาวทั้งสองเนี่ยไม่สามารถที่จะมองเห็นซึ่งกันและกันดังนั้นจึงต้องยกข้างใดข้างหนึ่งชี้ขึ้นไปบนฟ้าเกิดเป็นวิทยาการที่เรียกว่าดาวเทียมเชิงควอนตัมขึ้นมานะครับสิงหาคมปี 2559 ประเทศจีนโดยศาสตราจารย์เจียนไว้พันธ์ยิงขึ้นสู่วงโคจรครับดาวเทียมวงโคจรต่ำสร้างคู่โฟตอนพัวพันอยู่บนดาวเทียมเลยแล้วก็ปล่อยออกมาที่ปักกิ่งปล่อยออกมาที่ปล่อยไปที่ประเทศจีนด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็ปล่อยไปที่ประเทศออสเตรียจนถึงเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับ2560ก็ทดลองทำวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กันวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นั่นก็คือภาพที่คุยกันนะครับเป็นวิดีโอระหว่างกรุงเวียนนากับปักกิ่งแต่ข้อมูลนั้นส่งผ่านทางอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับดาวเทียมควอนตัมใช้สำหรับการส่งกุญแจรหัสลับเท่านั้นตรงนี้ต้องการจะบอกว่าวิชาการรหัสลับเชิงควอนตัมพัฒนามาถึงจุดที่เรียกว่าทดลองใช้งานได้แล้วนะครับแต่ต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งว่าเจ้าแสงสีชมพูหรือแสงสีแดงในภาพแอนิเมชันแม้กระทั่งภาพจริงขวาบนเนี่ยไม่ใช่เรื่องควอนตัมนะครับที่ให้มองเห็นแบบนั้นอันนี้เป็นภาพไกด์เฉยๆว่าถ้าแสงจะวิ่งไปแสงรูปจริงนั่นก็คือภาพเลเซอร์ไกด์ตำแหน่งดาวเทียมวงโคจรต่ำที่มีโอกาสมาผ่านน่านฟ้าในช่วงเวลาสั้นๆควอนตัมมองไม่เห็นนะครับวิทยาการได้มาถึงขั้นนี้แล้วนะครับการที่ปรากฏการณ์เชิงควอนตัมหรือวิญญาณในโฟตอนเนี่ยมันก็โดดระยะสั้นๆจนถึงไกลขึ้นไป500 กว่ากิโลเมตรขึ้นดาวเทียมไปแล้วนั่นเองโดยบทสรุปวิทยาการทางไอทีควอนตัมแถมให้อีก1 หน้าครับ3 ปีที่ผ่านมามีข่าวแห่งปีอะไรบ้างปี2015 2558 Google ออกมายืนยันนะครับว่าเครื่องควอนตัมแอนนิลลิงหรือที่เคลมว่าเป็นควอนตัมคอมพิวเตอร์ของบริษัท D-Wave ประเทศแคนาดานั้นถกเถียงกันมันยาวนานนะครับออกมาตั้งแต่ปี2013 2 ปีก่อนหน้าว่าตกลงมันใช่ควอนตัมจริงๆหรือเปล่าจนกระทั่ง Google แถลงผู้คนก็เชื่อมั่นใจมากขึ้นนะครับ Google แถลงว่าเจ้าเครื่อง Annealing ตัวนี้เนี่ยมีความเร็วกับงานเฉพาะกิจเมื่อเทียบกับควอนตัมเมื่อเทียบกับคอมพิวเตอร์ทั่วไปควอนตัมคอมพิวเตอร์หรือควอนตัม Annealing เครื่องของ D-Wave มีความเร็วในการประมวลผลมากกว่าถึง100 ล้านเท่าตัวเลขนี้ตกใจเลยนะครับ100 ล้านเท่าเป็นข่าวแห่งปี2015นะครับถัดมาปี2016ก็คงหนีไม่พ้นดาวเทียมควอนตัมจีนขึ้นสู่วงโคจรและปี2017เมื่อปลายปีที่ผ่านมา IBM แถลงข่าวว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์ของเขามาถึง50 คิวบิตแล้วนะครับก่อนหน้านั้น Intel ขออภัยก่อนหน้านั้น IBM ก่อนหน้า IBM จะทำนะครับ Google แถลงว่ามาถึง49 คิวบิตจนถึงช่วงหลังจาก IBM ก็มาถึงยุคของ Intel แล้วครับ49 กับ50 คิวบิตจำนวนคิวบิตนั้นบอกถึงศักยภาพของเครื่องคำนวณและจำนวนขนาด49 และ50 คิวบิตนั้นหมายความว่าไม่มีเครื่องคำนวณใดๆในโลกในยุค IT ปัจจุบันจะสามารถใช้เพื่อวัดหรือทดสอบคุณสมบัติว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์ทำงานได้
จริงหรือดีขนาดไหนแล้วเนื่องจากว่ามันเลยขอบเขตและศักยภาพเครื่องคำนวณไอทียุคปัจจุบันไปหมดแล้วนะครับสรุปว่าโลกได้มาถึงยุคที่กลศาสตร์ควอนตัมถูกนำมาใช้งานอย่างน่าทึ่งมากๆแล้วในช่วงเกือบ100 ปีของการกำเนิดกลศาสตร์ควอนตัมเกิดอะไรขึ้นบ้างครับในเมืองไทยหรือว่าเรายังวนเวียนอยู่คำว่าควอนตัมคืออะไรควอนตัมคืออะไรควอนตัมคืออะไรแล้วมาติดตามกันต่อนะครับในชุดเรียนรู้ชุดที่2ของปี2561เรื่องควอนตัมไทยชะไหนถึงเป็นตัวกับผลมัวใน5ภาคส่วนสังคมแน่นอนครับว่าเมืองไทยยังไม่ได้ไปข้างหน้านะครับแต่กับถอยหลังไปไกลทีเดียวในเรื่องถัดไปต่อจากนี้หน้าสุดท้ายบทสรุปของหัวข้อชุดการเรียนรู้เข้าใจควอนตัมได้อย่างไรอยู่ที่หน้านี้นะครับการที่เราจะเข้าใจควอนตัมในขณะที่ยังไม่มีให้คุ้นเคยอยู่ในสิ่งแวดล้อมในชีวิตรอบตัวเป็นเรื่องยากเกินกว่าที่คนทั่วไปจะทำความเข้าใจได้ดังนั้นจึงต้องมาเร่งสร้างความคุ้นเคยกันหลังจากนั้นเราก็จะไปต่อกันที่ว่าควอนตัมเขาสร้างกันได้อย่างไรและในที่สุดคำว่าควอนตัมคืออะไรก็จะสะดวกขึ้นได้เวลาแล้วครับกลับมาตอบคำถามที่ทิ้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าได้รับคำถามมาร่วม10 กว่าปีคัดกรองมาให้2 กลุ่มคือกลุ่มผู้ใหญ่ที่ดูแลนโยบายของประเทศกับกลุ่มของวัยรุ่นกลุ่มผู้ใหญ่ที่ถามว่าควอนตัมคืออะไรมีเวลาไม่เกิน5 นาทีถ้าตอบอธิบายให้เข้าใจไม่ได้หมดสิทธิ์กับกลุ่มวัยรุ่นนะครับเขียนมาให้อ่านแต่ห้ามเกิน8 บรรทัดคำถามแบบนี้นะครับยังคงเป็นคำถามมาตรฐานเกิดขึ้นต่อไปในเมืองไทยแน่นอนนะครับยังคงต้องช่วยกันตอบแล้วท่านจะตอบว่าอย่างไรขอท้าทายนะครับท้าทายในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าให้ใช้คุกกี้เสียงทายนะท้าทายให้ช่วยกันตอบเชิญชวนให้ช่วยกันตอบกับคำถามมาตรฐานนี้ควอนตัมคืออะไรขอเชิญมาช่วยคิดช่วยตอบช่วยทำกับควอนตัมไทยนิยมครับข้อมูลทั้งหมดสามารถติดตามได้บนเว็บไซต์แห่งนี้ที่เดียวทั้งหมดเลยนะครับ qthai.org หรือ Facebook Quantum Crypto Thailand มาติดตามองค์ความรู้เร่งร่วมจัดมาสกัดศาสตร์ใหม่ๆให้สมองมาสร้างสื่อทำให้ง่ายร่ายทำนองมาพี่น้องร่วมผลักดันความรู้ไทยขอได้รับความขอบคุณจากไทย Quantum Information Forum สวัสดีครับ